Good morning. Welcome to Knowing God 320. สวัสดียินดีต้อนรับทุกท่านจากกลุ่มรู้จักพระเจ้า320. This is Dr. ทันติหาชัย speaking. นี่คือนายแพทย์ศิริพลทันติหาชัยพูด Today is Saturday, May the 4th, 2019. วันนี้วันเสาร์ที่4 พฤษภาคม 2019. The topic today is the violence and the kingdom of God. This is Matthew chapter 11, word 12 to word 19. กอล์ฟได้ยินหรือเปล่าเห็นหรือเปล่ากดให้ดูด้วยโอเค so หัวข้อวันนี้คือการทำร้ายหักโหมและกับอาณาจักรของพระเจ้า Matthew บทที่11ข้อ12ถึงข้อที่19 so Matthew 11, it starts with Jesus had finished giving the instruction to his 12 disciples. And then he departed from there and then teaching and preaching in their city. หลังจากมัทธิวบทที่11เริ่มต้นองค์พระเยซูได้ตรัสสั่งสาวก12คนจบเสร็จแล้วพระองค์จะเสด็จออกจากที่นั่นไปสอนและเทศนาในเมืองต่างๆในแคว้นกาลิลี Now when Jesus at that time John while in prison heard the word of the work of Jesus Christ. He sent word by his disciple. ขณะที่นั้นจอห์นผู้ทำแบปทิสมาเขาก็ถูกจับขังคุกอยู่ก็ได้ยินข่าวเกี่ยวกับการงานขององค์พระเยซูเขาก็ส่งสาวกไปถามองค์พระเยซูนะ and to ask Jesus that are you the expected one?or shall we looking for someone else มาทูลถามองค์พระเยซูว่าเราเนี่ยท่านพระองค์นี่แหละคือคนที่เรารอคอยจริงหรือเปล่าหรือว่าเราจะต้องไปหาคนอื่น okay so Jesus said to them and said go and tell John said go and report to John what you hear and what you see แล้วก็บอกว่า องค์พระเยซูก็บอกกับสาวกของจอห์นบอกว่ากลับไปบอกจอห์นนะบอกว่าให้บอกรายงานบอกว่าในสิ่งที่ท่านเนี่ยได้ยินแล้วก็สิ่งที่ท่านได้เห็น so after answer John the Baptist question then Jesus praised John หลังจากองค์พระเยซูได้ตอบคำถามจอห์นแล้วก็องค์พระเยซูก็เริ่มสรรเสริญพูดเกี่ยวกับความดีงามของจอห์นโอเค Well, John is not a very popular prophet or the preacher. He was not catered to any crowd. Now, John เองเป็นผู้เผยวจนะที่บอกว่าไม่ใช่เป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดัง popular ใช่ไหมจอห์นไม่ใช่เป็นบุคคลที่พยายามทำให้คนอื่นมีความพอใจในตัวของเขา and he's not a reed that's shaking by the wind either แล้วในเวลาเดียวกันเขาก็ไม่ใช่เป็นบุคคลที่หวั่นไหวเหมือนกับต้นอ้อที่ถูกลมพัดโอเค now he is a man of conviction and a great courage and the greatest of the prophet จอห์นเองเป็นบุคคลที่มีจิตสำนึกที่เชื่อมั่นที่แน่นอนและมีความกล้าหาญเป็นผู้เผยวจนะที่ยิ่งใหญ่ที่แท้จริง He was not soft-reed and as a matter of fact as if we use the language today he is as tough as a nail โอเคบอกว่าเขาไม่ใช่อ่อนแอเหมือนกับต้นอ้อแต่ที่แท้จริงถ้าเราพูดโดยใช้คำพูดของเวลานี้ที่เราพูดจอห์นเองมีความแข็งแรงหรือว่าเหนียวแน่นเหมือนกับตะปูใช่ไหมภาษาไทยบอกตะปู Now when John started preaching in the wilderness and baptized people in the river of Jordan ในยามที่จอห์นเทศนาในถิ่นกันดารแล้วก็ทำแบปทิสมาในฝูงชนที่แม่น้ำจอร์แดน Matthew and chapter 3 said verse 7 said this Matthew บทที่3ข้อที่7พูดดังนี้But when he saw many of the Pharisees and the Sadducees coming for baptism ในยามที่จอห์นเห็นพวกฟาริสีซาดูสีแล้วก็มาหาจอห์นเพื่อว่าทำแบปทิสมาใช่ไหมมาอาบน้ำล้างบาป and he said to them you brood of vipers who want you to free from the wrath to come จอห์นต่อว่าเขาบอกว่าเจ้าชาติงูร้ายเรียกคนว่าชาติงูร้ายบอกว่าใครตักเตือนให้พวกเจ้าเนี่ยหนีจากความพิโรธโกรธเกลี้ยวของพระเจ้าที่จะกำลังจะมาถึง so
John is a prophet and he is also the runner of Jesus Christ John เองเป็นผู้เผยวจนะในเวลาเดียวกันเขาก็เป็นผู้นำหน้าของเอาเพื่อมาประกาศการมาขององค์พระเยซู The only one ever given the privilege to announce the coming of the Messiah and the nearness of the kingdom of God จอห์นเป็นผู้เดียวเท่านั้นที่ได้รับสิทธิพิเศษสำหรับการประกาศการมาขององค์พระเยซูคริสต์และความใกล้ชิดของสวรรค์บนโลกซึ่งใกล้อยู่ในมือของชาวอิสราเอล This unique and the special make John stand above all other prophets and he is the last prophet of the Old Testament โอเคนะเป็นอันนี้เป็นเอกลักษณ์หรือว่าลักษณะพิเศษสำหรับจอห์นซึ่งเป็นตำแหน่งของเขาผู้เผยวจนะซึ่งในที่ยิ่งใหญ่มากกว่าใครๆทั้งสิ้นแล้วในเวลาเดียวกันจอห์นก็เป็นผู้เผยวจนะคนสุดท้าย Now then Jesus continued to say this and said Matthew chapter 11 said Truly I say to you among those who born of a woman there has not arise anyone greater than John the Baptist พระองค์บอกว่าเราจะบอกความจริงให้กับท่านว่าในบรรดาผู้ที่เกิดจากผู้หญิงไม่มีใครมีความยิ่งใหญ่มากกว่าจอห์นผู้ถึงสัมแบปติสมา Yet the one who is the least in the kingdom of heaven is greater than him แต่ว่าผู้ที่ต่ำต้อยที่สุดในอาณาจักรของสวรรค์นั้นจะมีความยิ่งใหญ่มากกว่าจอห์น and that is the believer today นั่นคือผู้ที่เชื่อในพระเจ้าในวันนี้ so now we come to word 12 okay this is so important word คำพูดคำนี้สำคัญมากคำพูดคำที่12 okay 12 13 4เนี่ยอันนี้สำคัญ now from that day on John the Baptist is until now the kingdom of heaven suffers violence the violent men take it by force Now this is a very important word โอเคอันนี้บอกว่าตั้งแต่นั้นสมัยของจอห์นพูดทำแบปติสต์มาจนถึงทุกวันนี้อาณาจักรของสวรรค์ได้ถูกทำร้ายอย่างรุนแรงและผู้ร้ายเหล่านี้พยายามที่จะใช้กำลังอำนาจมายึดแล้วว่าทำลายอาณาจักรของสวรรค์ so the nearness and availability of the kingdom begin with the ministry of John the Baptist which the Old Testament anticipateความใกล้ความพร้อมเพรียงของอาณาจักรของสวรรค์ได้เริ่มต้นจากการประกาศข่าวของจอห์นและเป็นอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่พระคัมภีร์ฉบับเดิมได้รอคอยมาเป็นเวลานาน Now here John is described the reaction of the nation particularly the reaction of the religious leader to the proclamation of the kingdom อันนี้ในที่นี้องค์พระเยซูได้บรรยายถึงปฏิกิริยาของฝูงชนของอิสราเอลโดยเฉพาะอย่างยิ่งปฏิกิริยาของผู้นำของศาสนาเกี่ยวกับการประกาศข่าวการมาของอาณาจักรของสวรรค์และองค์พระเยซู It had been result in violence on the part of the nation อันนี้เป็นปฏิกิริยาของการทำลายหักโหมของฝูงชนทั้งปวงของอิสราเอลJohn is in prison. Jesus will end with his ministry with crucifixion. ซึ่งผลจะทำให้จอห์นเนี่ยจะถูกจับขังคุกแล้วก็ในที่สุดก็ถูกฆ่าตายองค์พระเยซูเองก็ถูกตรึงตายบนไม้กางเขน Now, so there have been a violent reaction to the preaching of the kingdom and the presence of the Messiah and for his forerunner ดังนั้นอันนี้เป็นปฏิกิริยาของการทำลายหักโหมต่อต้านการเทศนาของอาณาจักรของสวรรค์จากการมาขององค์พระเยซูและจากการมาของผู้นำผู้เบิกทางคือจอห์นผู้มาประกาศ Now the phrase of word 12 it said The kingdom of heaven suffer violence and the violence men take it by force อันนี้คำพูดคำที่12บอกอาณาจักรของสวรรค์ได้ถูกทำร้ายอย่างรุนแรงโอเค violence แล้วก็ผู้ทำร้ายเหล่านี้พยายามที่จะใช้กำลังอำนาจมายึดอาณาจักรของสวรรค์และทำลายอาณาจักรของสวรรค์ It is the picture of the attitude and the action of religious leader อันนี้เป็นรูปภาพของเจตคติการกระทำของผู้นำศาสนาของชาวยิว as they attempt to pull away the kingdom from those who would enter into it and as described in Matthew chapter 23 verse 13 อันนี้เขาเหล่านี้ทั้งหลายเนี่ยผู้ชาวยิวเนี่ยพยายามผู้นำศาสนาดึงคนออกมาหรือว่าป้องกันผู้ที่พยายามที่จะเข้าไปในอาณาจักรของสวรรค์ดังที่มัทธิวบทที่23ข้อ13ได้บรรยายไว้
Matthew 23 verse 13 said this But woe to you scribes and Pharisees hypocrite because you shut off the kingdom of heaven from people อันนี้มัทธิวบทที่23ข้อ13พูดอย่างนี้บอกวิบัติจงเป็นของเจ้าพวกเหล่าธรรมจารย์และพวกฟาริสีเจ้าคนหน้าซื่อใจคด the hypocrite เพราะว่าเจ้าได้ปิดอาณาจักรของสวรรค์ใส่หน้าของเพื่อนมนุษย์ของเจ้า For you do not enter in yourself nor do you allow those who are entering to go in บอกว่าเจ้าเองเนี่ยไม่อยากจะเข้าไปแต่เจ้าไม่ยอมให้คนอื่นที่พยายามจะเข้าไปได้พยายามป้องกันเขา Jesus said that not only the religious leaders are not going to get into the kingdom but they also prevent others to get into the kingdom as well องค์พระเยซูทรงกล่าวว่าไม่เพียงแต่ผู้นำของศาสนาไม่ยอมเข้าไปในอาณาจักรของสวรรค์แต่เขาเหล่านั้นป้องกันไม่ให้คนอื่นเข้าไปด้วยเช่นกัน Now Their attitude toward the ministry of John is seen in the way that they violently wrest the kingdom from those who would enter อันนี้จากการใช้กำลังเรี่ยวแรงชักลากบุคคลที่จะเข้าไปในอาณาจักรของสวรรค์ของผู้นำของศาสนาแสดงให้เห็นถึงเจตคติของการงานต่อการงานหรือการประกาศเกี่ยวกับอาณาจักรของสวรรค์ของจอห์นอันนี้ต่อต้านนะand also the attitude toward the ministry of Jesus Christ as well อันนี้เป็นเจตคติของคนเหล่านี้ต่อองค์พระเยซูเช่นเดียวกัน Now listen to this word carefully คำพูดคำนี้สำคัญ This is a crucial verse on the way Satan used the false religious leader to keep people from believing in Jesus Christไม่เพียงแต่คนเหล่านี้อันนี้คำพูดคำนี้ประโยคนี้สำคัญซึ่งตัวปีศาจเองเนี่ยจะใช้ผู้นำของศาสนาที่ไม่แท้จริงผู้นำของศาสนาที่ไม่แท้จริงเป็นเครื่องมือของตัวปีศาจเพื่อมาป้องกันไม่ให้มนุษย์หรือว่าฝูงชนเข้ามาเชื่อรู้จักในองค์พระเยซูคำพูดคำนี้สำคัญมาก and the violent men take it by force แล้วก็คนเหล่าผู้ร้ายเหล่านี้พยายามที่จะใช้กำลังอำนาจมายึดอาณาจักรของสวรรค์ด้วยอำนาจกำลังของเขาแล้วก็ทำลายนะ Dr. McGee mentioned that this is a very difficult word to interpret because the word force mentioned can be either internal and externalดร.เมกีได้พูดบอกว่าประโยคนี้เป็นประโยคที่ยากที่จะอธิบายทั้งนี้เพราะว่ามีความหมายที่คำว่ากำลังอำนาจใช้กำลังอำนาจกำลังอันนี้ force กำลังซึ่งมาใช้ในประโยคซึ่งสามารถใช้ในอำนาจกำลังภายในหรือว่ากำลังภายนอกโอเค now they are the force of the evil from outside seek to destroy that is true โอเคในที่นี้พลังอำนาจของตัวปีศาจซึ่งอยู่ภายนอกเนี่ยแสวงหาโอกาสที่จะทำลายอันนั้นเป็นความจริง but they also are the commit listen very carefully อันนี้คำพูดนี้มันตรงกันข้าม it's just opposite to what he said there is it listen carefully otherwise you get confused okay now also they are who are those who are commit wholeheartedly press into it อันนี้เกี่ยวthat is the believer อันนี้เกี่ยวกับคนที่เชื่อในพระเจ้าในเวลาเดียวกันเขามีผู้ซึ่งมีความตั้งจิตตั้งใจอย่างแน่ๆที่จะเข้าไปในอาณาจักรของพระเจ้าthat this they violently want to get to come in โอเคคนเหล่านี้ violently บอกว่ามีความดิ้นรนอย่างสุดขีดที่จะเข้าไปในอาณาจักรของสวรรค์ผู้ที่อยากจะเชื่ออันนี้they are not there is a note of need and desperation อันนี้มีความหมายของความต้องการของผู้ที่เชื่อในพระเจ้าและความสิ้นหวังที่ต้องการที่จะเข้าไปจริงๆโอเคมันมี2ความหมายที่เธอต้องเข้าใจถ้าฟังไม่รู้เรื่องไปฟังอีกครั้งหนึ่งโอเค Now William Bucket look at Luke 16:16 together with this word Matthew 11 verse 12 William Bucket แนะนำให้เปรียบเทียบคำพูดคำนี้ของมัทธิวบทที่11ข้อ12กับลูก16ข้อ16โอเค now Luke 16:16 said this โอเคลูกบทที่16ข้อ16พูดดังนี้ The law and the prophet were until John หนังสือบทบัญญัติและหนังสือผู้เผยวจนะได้ประกาศเรื่อยมาจนถึงสมัยของจอห์นโอเค
the law and the prophet were until John, and from that time the gospel of the kingdom is preached, and every man enter violently into it โอเคบอกว่านับตั้งแต่นั้นมาข่าวประเสริฐหรือว่าเกี่ยวกับอาณาจักรของพระเจ้าได้รับการประกาศอันนี้ทุกคนก็พยายามที่จะบอกว่าพยายามเบียดเสียดเข้าไปมาแย่งวิ่งเข้าไปในอาณาจักรของพระเจ้าอย่างบอกว่าdesperately ไม่อย่างสิ้นหวังไม่มีความหวังในที่อื่นเนี่ยจะต้องเข้าไปในอาณาจักรของพระเจ้า and between the violence and the kingdom of God. That what Jesus said this is clearly that you see the connection between the violence and the kingdom of God. อันนี้สิ่งที่องค์พระเยซูได้กล่าวนี้เป็นสิ่งที่แจ่มแจ้งให้เห็นความเกี่ยวข้องระหว่างความหักโหมหรือว่าความรุนแรงของการทำร้ายกับอาณาจักรของพระเจ้ามันenergy ความรุนแรงอันนี้แรงงานเนี่ยพลังอำนาจเนี่ยมันต่อสู้กันกับอาณาจักรของพระเจ้า something which was dark and difficult for us to fully understand อันนี้เป็นคำพูดที่ว่ามีความมืดมนสักนิดอาจจะยากสำหรับเราที่จะเข้าใจอย่างสมบูรณ์ Luke and Matthew understand it in a different way if we look carefully okay นะถ้าเราดูบอกว่าให้ดู carefully ระวังดูด้วยความระมัดระวังแล้วเราจะเห็นว่าลูกากับแมทธิวเนี่ยเข้าใจไปในความหมายนี้ที่ไม่เหมือนกันนะไปคนละอย่างนะ Luke said this that every man storm into the kingdom he meant that the kingdom of heaven is not for the well-meaning but for the desperate okay now ลูกตีความหมายบอกว่ามนุษย์จะโจมเข้าไปเบียดเสียดเข้าไปในอาณาจักรของสวรรค์อีกในหนึ่งคืออาณาจักรของสวรรค์ไม่ใช่สำหรับคนที่มีเจตนาที่ดีงามแต่ว่าเป็นสำหรับผู้ที่มีความหมดหวังสิ้นหวังเพียงแต่มองดูอาณาจักรของสวรรค์เท่านั้นที่จะช่วยเขาได้ and that no one drip into the kingdom of God in other words อีกในหนึ่งบอกว่าไม่มีผู้ใดที่จะเลื่อนลอยโอเคเดินเข้าไปโดยที่ยังไม่มีจุดหมายปลายทางเข้าไปในอาณาจักรของสวรรค์ไม่จะเข้าไปง่ายๆอย่างนั้นเขาวิ่งหนีเข้าไปเบียดเสียดเข้าไปในอาณาจักรของสวรรค์ and the kingdom only open its door to those who are prepared to make a great effort and to get into it as men do when they storm the city okayอาณาจักรของสวรรค์จะเปิดประตูให้สำหรับบุคคลที่เตรียมตัวที่จะใช้น้ำพักน้ำแรงพยายามอย่างสุดเหวี่ยงพวกเขาจะได้เข้าไปในอาณาจักรของสวรรค์เปรียบเสมือนกับการโจมตีเมืองที่เขาจะไปยึดเหมือนสงครามที่เราจะโจมตีเข้าไปในเมืองนั้นอันนี้คือการเข้าไปในอาณาจักรของสวรรค์ now look at what Matthew said เรามาดูว่า Matthew จะอธิบายเช่นนี้Matthew said that from the time of John until now, kingdom of the heavens suffer violently, and the violent take it by force. แมทธิวบอกว่าตั้งแต่ในยุคสมัยของจอห์นจนกระทั่งถึงเดี๋ยวนี้อาณาจักรของสวรรค์ได้ถูกทำร้ายด้วยใช้กำลังอำนาจและพยายามจะทำลายอาณาจักรของสวรรค์ The word from the day of John, who was thrown into the prison right down to our own time today โอเคอีกในหนึ่งเราอาจจะพูดได้ว่าตั้งแต่วันที่จอห์นได้ถูกจับขังคุกจนกระทั่งถึงวันนี้ the kingdom of heaven is suffer violence and persecution at the hand of the violent man โอเคอาณาจักรของสวรรค์ได้ประสบการณ์ทำร้ายหักโหมประหารจากน้ำมือของมนุษย์ผู้ซึ่งเต็มไปด้วยความชั่วร้ายOkay, this you can see every day on the news อันนี้เธอจะเห็นทุกวันจากข่าวนานาชาติโอเคถ้าเธอไม่ดูข่าวนานาชาติเธอจะไม่เห็น we see that new every day the attack of the Christianity that is everyday thing อันนี้กว่าชาวคริสเตียนถูกทำร้ายเกือบทุกวันอันนี้เป็นความจริงnow we may get the full meaning of this difficult saying by putting together the recollection of Luke and Matthew of what Jesus may well have said it okay now เราอาจจะได้รับความหมายที่สมบูรณ์จากคำพูดที่ยากคำนี้โดยการรวบรวมคำอธิบายของลูกากับแมทธิวเกี่ยวกับคำพูดขององค์พระเยซูซึ่งพระองค์อาจจะพูดดังนี้โอเค quote อันนี้เราจะพูดแบบนี้ always my kingdom Jesus said will suffer violence อีกในหนึ่งองค์พระเยซูอาจจะพูดว่าอาณาจักรของเราจะได้รับการถูกทำร้ายหักโหมอยู่อย่างสม่ำเสมอ okay and always the salvage man will try to break it up
snatch it away and destroy it ในเวลาเดียวกันคนป่าเถื่อนอำมหิตพยายามทำลายอาณาจักรของเราและทำให้แตกกระจายเขาจะมาชกฉวยตีชิงแล้วก็ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างในอาณาจักร and therefore only the man who is desperately in earnest ฟังให้ดี listen very carefully ดังนั้นเพียงแต่มนุษย์ผู้ซึ่งมีความสิ้นหวังที่มีความจริงใจที่สุด only the man in whom the violence of the devotion matches and defeat the violence of the persecution will in the end enter into the kingdom of God โอเคฟังให้ดีนะเพียงแต่มนุษย์ที่มีความจงรักภักดีที่มีความจิตใจที่มั่นคงรุนแรงมากอย่างมากเท่านั้นที่จะเป็นคู่ปรับกับผู้ที่มาประหารเขาและสามารถที่จะโจมตีกำจัดและนำความพ่ายแพ้ให้กับผู้ที่มีความโหดเหี้ยมคนเหล่านี้แหละคือผู้ที่จะเข้าไปในอาณาจักรของพระเจ้าได้ understood อันนี้เธอต้องเข้าใจคำพูดคำนี้นะอันนี้อาจจะยากสักนิดin other words their devotion to God must be far greater than the violence of the savage man โอเคอีกในหนึ่งเนี่ยบอกความจงรักภักดีของคนที่เชื่อในพระเจ้าจะต้องมีความยิ่งใหญ่เหนือกว่าความชั่วร้ายของคนป่าเถื่อนมิฉะนั้นเขาจะชนะไม่ได้โอเค now it may be well that this saying of Jesus was originally said โอเคอันนี้อาจจะเป็นคำพูดที่องค์พระเยซูตั้งใจที่จะพูดมาตั้งแต่ดั้งเดิม at one and the same time is a warning violence to come อันนี้ในเวลาเดียวกันเนี่ยคำเตือนเป็นคำเตือนขององค์พระเยซูเกี่ยวกับการประหารที่จะมาถึง and also it's a challenge to produce a devotion which would be even stronger than the violence โอเคในเวลาเดียวกันเนี่ยเป็นการท้าทายของผู้ที่เชื่อในองค์พระเยซูเพื่อจะผลิตผลถึงความจงรักภักดีของเราต่อองค์พระเยซูของพระเจ้าซึ่งมีความแข็งแรงมากกว่าความชั่วของคนป่าเถื่อนโอเค so the kingdom of heaven suffer violence and the violent men take it by force อาณาจักรของสวรรค์ถูกทำร้ายอย่างรุนแรงพวกผู้ร้ายเหล่านี้พยายามใช้กำลังอำนาจมายึดแล้วก็ทำลายอาณาจักรของสวรรค์ Jesus reference to the violence refer to the intensity of the spiritual warfare surrounding ministry of Jesus and his herald โอเคอันนี้องค์พระเยซูได้อ้างถึงบอกว่าความโหดร้ายรุนแรงซึ่งบ่งไปในความหมายสองอย่างความหมายอันหนึ่งเกี่ยวกับความรุนแรงของสงครามทางวิญญาณสงครามทางวิญญาณ spiritual warfare โอเคอันนี้ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับการงานขององค์พระเยซูกับผู้ที่เป่าประกาศการงานของพระองค์ and also the intensity required to persevere in following God and His kingdom ในเวลาเดียวกันนั้นนี้เป็นความรุนแรงที่มีความต้องการสำหรับความอดทนของการติดตามพระเจ้าและอาณาจักรของพระองค์โอเค now Matthew 11 verse 13 Matthew บทที่11ข้อ13พูดดังนี้ For all the prophets and the law prophecy until John โอเคบอกว่าเพราะว่าหนังสือของผู้เผยวจนะและหนังสือบทบัญญัติทั้งปวงได้พยากรณ์มาจนถึงสมัยของจอห์นโอเค now the coming of the Messiah and the kingdom is a focal point of the Old Testament โอเคเราจะต้องดูให้ดีแล้วการเสด็จมาของพระคริสต์เนี่ยและการจัดตั้งของอาณาจักรของสวรรค์บนโลกเป็นจุดสำคัญของพระคัมภีร์ฉบับเดิมอันนี้จุดสำคัญมาอยู่ตรงนี้ของพระคัมภีร์ so all the Old Testament prophecy look forward to the coming of the Messiah อันนี้ผู้เผยวจนะในพระคัมภีร์ฉบับเดิมจึงมีความหวังและรอคอยการมาของพระคริสต์อันนี้เป็นจุดหมายของพระคัมภีร์ฉบับเดิมAnd the time begin with the coming of John the Baptist and the announcing of the message of coming concerning Messiah which to come เวลาเดียวกันก็เริ่มต้นจากการมาของจอห์นผู้เผยวจนะผู้ทำแบปติศมาประกาศการมาขององค์พระเยซู Now therefore John the Baptist in his ministry is culmination of the Old Testament prophecy ดังนั้นการงานของจอห์น
จึงเป็นการงานที่รวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างที่สำคัญที่สุดเกี่ยวกับคำทำนายในพระคัมภีร์ฉบับเดิมโอเคอันนี้รวบรวมมาสรุปอยู่ในจอห์นโอเค because he is the one who opened the way for the coming of Jesus Christ ทั้งนี้เพราะว่าจอห์นเป็นผู้เปิดทางให้กับการมาขององค์พระเยซูคริสต์ John is a crucial man. He's a key, okay? And his time is a climactic point of the Old Testament. John เป็นบุคคลที่สำคัญไปเนาะเป็นกุญแจที่มาไขประตูและเป็นยุคสมัยของจอห์นเป็นยุคสมัยที่สำคัญที่สุดในพระคัมภีร์ฉบับเดิมHe is the key of the Old Testament to open the door of the New Testament. จอห์นนี่เป็นกุญแจของพระคัมภีร์ฉบับเดิมมาเปิดประตูให้กับพระคัมภีร์ฉบับใหม่ That's what it is. Okay. So the Old Testament look at the ministry of John, who will come and preparing the way and present Messiah to the Israel. ดังนั้นพระคัมภีร์ฉบับเดิมมองดูการงานของจอห์นเนี่ยผู้ซึ่งมาเตรียมหนทางและก็แนะนำพระคริสต์ให้กับชาวอิสราเอล In Matthew 11:13, Jesus saw the era of the Old Testament ending with John ในมัทธิวบทที่11ข้อ13อันนี้องค์พระเยซูทรงมองดูยุคสมัยของพระคัมภีร์ฉบับเดิมสิ้นสุดลงกับจอห์น All the prophet and all the law anticipate John and his ministry as herald ดังนั้นผู้เผยวจนะทั้งหมดและกฎของพระเจ้าทั้งหมดได้เขียนไว้ทั้งหมดคือการก็รอคอยกับการประกาศของจอห์น There is a sense in which John spoke for every prophet who announced the coming of Jesus Christ ในเวลาเดียวกันในอีกในหนึ่งจอห์นเองนี่แหละเป็นผู้เผยพูดให้กับผู้เผยวจนะทุกคนโดยการประกาศการมาขององค์พระเยซูโอเค now under the old covenant every other prophet announcing that the Messiah is coming Now ในคำสัญญาฉบับเดิมผู้เผยวจนะแต่ละคนก็ประกาศว่าพระคริสต์กำลังจะมาพระคริสต์กำลังจะมา Only John alone that have the privilege to say the Messiah is here โอเคมีแต่จอห์นคนเดียวเท่านั้นที่มีสิทธิพิเศษที่สามารถจะพูดว่าพระคริสต์มาแล้วอยู่ที่นี่เดี๋ยวนี้โอเค Word 14 Jesus said that and if you are willing accept it John himself is Elijah who was to come. There we go. อันนี้บอกองค์พระเยซูพูดต่อไปว่าในคำประโยคที่14บอกถ้าหากว่าท่านเต็มใจที่จะรับจอห์นแล้วจอห์นนี่แหละคือเอลียาภาษาไทยบอกเอลียา Elijah เอลียาซึ่งจะมาโอเค Now John is a unique person who fulfilled the Old Testament prophecy in Malachi chapter 3 verse 1บอกว่าจอห์นเนี่ยเป็นเอกลักษณ์หรือว่าลักษณะพิเศษที่ไม่เหมือนผู้อื่นซึ่งสามารถที่จะทำให้คำทำนายของพระคัมภีร์ฉบับเดิมเป็นจริงขึ้นมาอย่างเช่นในมาระคีบทที่3ข้อที่1 Malachi chapter 3 verse 1 said this Behold, I am going to send my messenger, and he will clear the way for me. มาระคีบทที่3ข้อที่1บอกว่าพระยาเวห์ทรงตรัสว่าดูเถิดเราจะส่งทูตของเรามาเตรียมหนทางล่วงหน้าให้กับเรา And the Lord whom you seek will suddenly come into his temple และในทันใดนั้นพระเจ้าที่เจ้าแสวงหาก็จะปรากฏขึ้นมาในวิหารของท่าน And the messenger of the covenant in whom you delight, behold, he is coming.That said the Lord. Now แล้วทูตแห่งพันสัญญาที่เจ้าเนี่ยได้ปรารถนารอคอยก็จะปรากฏขึ้นเช่นเดียวกันนั่นคือจอห์นโอเค Therefore John who come to prepare the way for the Lord but John may also be seen as Elijah in the partial fulfillment in Malachi chapter 4 verse 5 and 6จอห์นผู้ซึ่งมาเตรียมหนทางให้กับองค์พระเยซูในเวลาเดียวกันจอห์นเองก็ถูกมองดูเยี่ยงอีไลจาผู้เผยวจนะในพระคัมภีร์ฉบับเดิมซึ่งทำให้บางส่วนของคำทำนายในมาระคีบทที่4ถึง5ถึง6นี้เป็นจริงขึ้นมาโอเค now Look at Malachi chapter 4 verse 5 and 6ดูในมาระคีบทที่4ข้อที่5ข้อที่6พูดดังนี้ Behold, I am going to send you Elijah the prophet before the coming of the great and terrible day of the Lord.
ระเจ้าพูดว่าดูเถิดเราจะส่งผู้เผยวจนะอีไลจามาหาพวกเจ้าก่อนที่วันยิ่งใหญ่น่ากลัวของพระเจ้าเนี่ยจะมาถึง He will restore the heart of the father to their children and the heart of the children to their father เขาเนี่ยจะหันจิตใจของพ่อมาหาลูกแล้วก็หันจิตใจลูกมาหาพ่อ so that I will come and smite the land with the curse และเราเนี่ยจะกลับมาแล้วก็จะมาทุบตีพื้นดินของเจ้าด้วยคำสาปของเรา Oh that this is the prophecy Jesus talking about นี่แหละคือคำทำนายที่องค์พระเยซูได้กล่าวขึ้นมาโอเค when he said that if the people can accept it John the Baptist I said it John the Baptist can fulfill the prophecy องค์พระเยซูทรงกล่าวว่าถ้าหากว่าฝูงชนยอมรับจอห์น the Baptist มาแล้วคำทำนายเหล่านี้ก็จะเป็นจริงขึ้นมา only to accept John but they didn't John was not Elijah okay but he served at the same spirit and the power of Elijah ที่แท้จริงแล้วจอห์นไม่ใช่ Elijah John the Baptist คือ John the Baptist แต่เขามาด้วยวิญญาณพลังอำนาจเช่นเดียวกันกับ Elijah okay now John's relationship with Elijah is mentioned in the angel announced the birth of John the Baptist in Luke chapter 1 verse 17 ความเกี่ยวดองของจอห์นกับอีไลจาได้เขียนลงมาในหนังสือของลูกาบทที่1ข้อ17ในยามที่ทูตสวรรค์มาประกาศการเกิดของจอห์นซึ่งทำแบปติศมา Luke 1:17 ลูกาบทที่1ข้อ17พูดดังนี้ It is he who will go as a forerunner before him in the spirit and the power of Elijah และเขาจะไปในนามของผู้นำหน้าขององค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยจิตใจและฤทธิอำนาจของเอลียาหรือว่า Elijah to turn the heart of the father back to the children and the disobedient to the attitude of the righteousเพื่อนำจิตใจของบิดาหันกลับมาหาบุตรและให้คนดื้อรั้นหันมาสู่สติปัญญาของความชอบธรรม so as to make ready a people prepare for the Lord ทั้งนี้เพื่อว่าจะเตรียมมนุษย์ฝูงชนทั้งปวงให้พร้อมแล้วที่จะมารับพระเจ้าโอเค now Matthew refer to this concept of the Matthew 17 10 to 13 แมทธิวได้อ้างแนวคิดนี้เหมือนกันในแมทธิวบทที่17ข้อที่10ถึงข้อที่13 On the Mount of Transfiguration Jesus was transfigured himself before Peter James and John and while he talking with Moses and Elijah โอเคบนภูเขาซึ่งองค์พระเยซูทรงเปลี่ยนพระวรกายของพระองค์ทรงเปลี่ยนวรกายที่บอกว่ารุ่งโรจน์ต่อหน้าของปีเตอร์เจมส์และจอห์นในยามที่พระองค์ทรงสนทนากับโมเสสและอีไลจาโอเค now on the way down from the mountain ในยามที่เขาหลังจากนั้นเขาก็เดินลงมาจากภูเขาใช่ไหม now Matthew chapter 17 10 to 13 said this Matthew บทที่17ข้อที่10ถึงข้อ13พูดดังนี้ And Jesus the disciple asked Jesus said why then do the scribe say that Elijah must come first แล้วเราทูตสาวกของเขาองค์พระเยซูถามว่าทำไมพวกธรรมจารย์จึงว่าบอกว่าอีไลจาจะต้องมาก่อน and Jesus answered and said Elijah is coming and will restore all things พระองค์ทรงกล่าวว่าถูกต้องแล้วอีไลจาจะต้องมาก่อนอันนี้เป็นในอนาคต this is the future tense โอเคและจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างจะทำให้ไม่ได้จะทำให้ในอนาคตกลับสู่สภาพเหมือนเดิม but I said to you that Elijah already came แต่เราจะบอกกับเธอว่าอีไลจาเนี่ยได้มาแล้ว and they did not recognize him แต่คนเหล่านี้ไม่ได้รู้จักอีไลไม่ได้รู้จักเขาอีกในหนึ่งJohn the Baptist มาในนามของอีไลจานะโอเค and did to him whatever they wish and also the Son of Man is going to suffer at the hand และแต่ได้กระทำกับเขาตามจิตใจของเขาไม่ว่าเช่นเดียวกันและบุตรของมนุษย์ก็จะทนทุกข์ด้วยน้ำมือของเขาเช่นเดียวกันอีกในหนึ่งเขาได้ทำร้ายจอห์นแล้วก็ทำร้ายองค์พระเยซู now
Then the disciple understood that he spoken to them about John the Baptist แล้วดังนั้นสาวกของเขาจึงเข้าใจว่าองค์พระเยซูทรงกล่าวสิ่งเหล่านี้เกี่ยวกับจอห์นผู้ทำแบปติศมา Now at this point you need to understand that John the Baptist already been executed โอเคในยามนี้เราจะต้องเข้าใจว่าองค์พระเยซูในยามที่องค์พระเยซูพูดนี้ John the Baptist ได้ถูกฆ่าตายเสร็จแล้วโอเค and the disciple now understood that Jesus said that Elijah must come and restore all things ด้วยเหตุนี้สาวกของพระองค์จึงเข้าใจกับสิ่งที่องค์พระเยซูทรงกล่าวว่าอีไลจาจะต้องมาจัดทำทุกสิ่งทุกอย่างให้กลับคืนสู่สภาพเหมือนเดิมก่อน but Jesus told them that Elijah already came and the people have rejected him แต่องค์พระเยซูบอกว่ากับสาวกของพระองค์อีไลจาได้มาแล้วจอห์นได้มาในนามของอีไลจาแต่ฝูงชนไม่ยอมรับเขา therefore the prophecy could not be brought into the fulfillment at that time ด้วยเหตุนี้การทำนายของผู้เผยวจนะไม่สามารถที่จะทำให้กลายเป็นความจริงขึ้นมาในยามที่จอห์นได้มาประกาศ so the fulfillment was a condition in Matthew chapter 11 verse 14 on their acceptance of John the Baptist as Jesus said เงื่อนไขที่จะทำให้ความสมบูรณ์ของคำทำนายนี้เกิดขึ้นมาเป็นจริงในคำพูดของมัทธิวบทที่11ข้อ14นี้ขึ้นอยู่กับการยอมรับของฝูงชนกับจอห์นผู้ทำแบปติศมาอย่างที่องค์พระเยซูพูดว่าในข้อคำพูดต่อไป Jesus said in Matthew 11 verse 14 he said this and if you are willing to accept it John himself is Elijah who was to come โอเคองค์พระเยซูทรงกล่าวว่าถ้าหากว่าพวกท่านเต็มใจยอมรับจอห์นนี่แหละคืออีไลจาซึ่งจะมาโอเค now Gilroy suggests that the existence of the kingdom is not conditional ฟังให้ดีคำพูดคำนี้ but the time of its establishment is conditional now listen carefully the existence of the kingdom is not conditional but the time of its establishment is conditional now Gilroy พูดบอกว่าการดำรงของอาณาจักรไม่ใช่เป็นเงื่อนไขอาณาจักรมันอยู่ที่นั่นไม่ใช่เป็นเงื่อนไขแต่เวลาของการจัดตั้งของอาณาจักรเป็นสิ่งที่สำคัญและเป็นเงื่อนไขที่สำคัญอันนี้เงื่อนไขนี้มันขึ้นอยู่กับการยอมรับของชาวยิว so what it is said is that the conditional is depend on the acceptance of Jesus Christ okay that is the key so the kingdom could not establish at the time because the people will not accept the ministry of John the Baptist ทั้งนี้เพราะว่าอาณาจักรไม่ได้จัดตั้งขึ้นมาในยามนั้นเพราะฝูงชนไม่ยอมรับการงานหรือการประกาศข่าวของพระคริสต์ซึ่งจากJohn the Baptist ผู้ซึ่งมาประกาศ therefore the kingdom will need to be established at the future time ด้วยเหตุนี้อาณาจักรของสวรรค์จะต้องจัดตั้งในอนาคตที่จะมาถึง This suggests that John the Baptist was Elijah in symbolic sense โอเคนะอันนี้เป็นการเสนอในทำนองสัญญาลักษณ์ที่ว่าจอห์นเป็นผู้ทำแบปติศมาคือ Elijah เป็นสัญญาลักษณ์โอเค The one who come with the same kind of ministry as Elijah with the same kind of power that Elijah could fulfill the prophecy ผู้ซึ่งมาทำกิจการเช่นเดียวกันกับอีไลจาและใช้พลังอำนาจเช่นเดียวกันกับอีไลจาเพื่อทำให้คำทำนายของพระคัมภีร์ฉบับเดิมกลายเป็นความจริงและสมบูรณ์ขึ้นมาโอเค John could have been that one if they are willing to accept it as Jesus said อันนี้จอห์นควรจะเป็นผู้นั้นถ้าว่าฝูงชนได้ยอมรับเขาดังที่องค์พระเยซูได้พูดไว้ Elijah did come during the ministry of Jesus Christ during the Mount of Transfiguration อันนี้เราจะเห็นว่าอีไลจาได้มาในยามที่องค์พระเยซูมีชีวิตอยู่ในยามที่องค์พระเยซูทรงเปลี่ยนพระวรากายบนภูเขาในมัทธิวบทที่17 that in Matthew 17 but in the further fulfillment of the Malachi 4:5
promised that Elijah will come again before the second coming of Jesus Christ แต่คำทำนายของมาระคีบทที่4ข้อที่5นี้ซึ่งพระเจ้าได้สัญญาไว้จะเป็นจริงขึ้นมาในอนาคตอย่างสมบูรณ์ที่อีไลจาจะมาอีกครั้งหนึ่งก่อนที่องค์พระเยซูจะกลับมาในครั้งที่2ในอนาคตเพื่อพิพากษาโลกอันนี้ like as likely as one of the two prophets in Revelation chapter 11 word 3 to word 12 โอเคอันนี้ซึ่งผู้เผยวจนะ2คนในหนังสือวิวรณ์บทที่11เธออ่านข้อที่3ถึงข้อ12คนหนึ่งใน2คนนั้นคืออีไลจาโอเค now Matthew 11 word 15 Jesus said so he who have an ear let him hear แมทธิวบทที่10ข้อที่15บอกว่าองค์พระเยซูบอกถ้าเธอมีหูก็จงฟังเถิดโอเค Jesus is saying that if you have a spiritual sensitivity or spiritual ear โอเคอีกในหนึ่งองค์พระเยซูบอกถ้าเธอมีจิตวิญญาณที่มีความรู้สึกที่ว่องไวหรือว่ามีวิญญาณทางหูเนี่ย listen to the truth of what he is saying grab it remember it and practice it โอเคถ้าเธอมีจิตวิญญาณที่ว่องไวและมีหูที่ดีแล้วจงสามารถที่จะรับฟังความจริงซึ่งพระองค์ได้กล่าวไว้จับให้แน่นจำให้ดีประพฤติตามให้ดีที่สุดเท่าที่เธอจะทำได้โอเค The destiny of the Israel for the last 2,000 years have been affected by the unwillingness of the Israel to hear on this occasionโชคชะตาของอิสราเอลใน 2,000 ปีที่แล้วผ่านมาแล้วได้ถูกกระทบกระเทือนจากความไม่เต็มใจของชาวอิสราเอลที่จะฟังคำประกาศหรือข่าวของจอห์นซึ่งมาประกาศเกี่ยวกับองค์พระเยซูคริสต์เพราะว่าเขาไม่ยอมรับ This is all tragedy of human race often lie on this phrase โอเคความโศกนาฏกรรมทั้งปวงของมนุษยชาติเนี่ยได้วางอยู่บนคำโวหารแล้วคำพูดของคนโบราณเหล่านี้ดังเช่นthe old saying was said this okay you can lead the cow the horse to the water but you cannot make them drink the water คำพูดคนโบราณบอกว่าเธอนำวัวหรือนำม้าเนี่ยไปที่แม่น้ำแต่เธอไม่สามารถที่จะบังคับให้วัวหรือน้ำไปกินน้ำได้ Are you the cow Are you the horse เนี่ยเธอเป็นวัวหรือเป็นม้าหรือ don't be อย่าเป็นเช่นนั้น God can send a messenger but men can refuse to recognize it เนี่ยพระเจ้าสามารถที่จะส่งข่าวสารเนี่ยมาให้ผู้นำข่าวสารมาให้แต่มนุษย์ปฏิเสธไม่ยอมรับผู้ซึ่งนำข่าวสารของพระองค์โอเค now God can send the truth but man refuse to see it พระเจ้าจะส่งความจริงมาให้กับมนุษย์แต่มนุษย์จะปฏิเสธกับความจริงของพระเจ้า That is the truth I did it before I have no excuse for those but thank God that I see now เราเองเคยปฏิเสธพระเจ้ามาก่อนแต่เราขอบคุณพระเจ้าที่เราเดี๋ยวนี้มองเห็นแล้ว now God revelation is a powerless without man respond ความจริงของพระเจ้าที่เปิดเผยออกมาจะไม่มีพลังอำนาจใดๆทั้งสิ้นถ้ามนุษย์จะไม่มีการตอบสนอง That is why Jesus end with the appeal that he who have ear let him hear โอเคนะด้วยเหตุนี้องค์พระเยซูจึงจบคำพูดของพระองค์ด้วยคำอุทานว่าผู้ใดที่มีหูที่จะฟังได้จงฟังเถิดจงฟังเถิด We all have a physical ear here okay but often we turn the deaf ear to God as if we have no ear โอเคเราทุกคนมีหูที่จะรับฟังได้แต่หลายๆครั้งเราแกล้งทำเป็นคนหูหนวกเหมือนกับคนที่ไม่มีหูโอเคไม่ฟังคำพูดของพระเจ้าเธอไปฟังคำหลอกลวงของคนอื่นแต่เธอไม่ฟังความจริงของพระเจ้า You listen to somebody else lying but you don't listen to the truth of God Why ทำไมOkay. Now, the next section, Matthew 11:16 to 19, clearly state that the ministry of John had been rejected as well as Jesus Christ that he presents. Okay. Now, ในตอนต่อไปบทที่11ข้อที่16ถึง19นี่จะเป็นตัวอย่างแจ่มแจ้งว่าอิสราเอลได้บอกปัดปฏิเสธการงานของจอห์นและพระคริสต์ที่จอห์นแนะนำ Okay. Matthew 11:16 17 Matthew บทที่11ข้อ16 17พูดดังนี้ But to what shall I compare this generation
It is like a children sit in the marketplace who call out to one another children และเราเนี่ยจะเปรียบคนชั่วในยุคนี้กับสิ่งใดเล่าคนเหล่านี้ก็เหมือนกับเด็กๆที่นั่งอยู่ในตลาดข้างถนนแล้วก็ร้องบอกกับคนอื่นๆว่า and he said we play the flute for you and you not dance and we sing dirge for you you not mourning เราเป่าปีพวกท่านไม่เต้นรำเราร้องเพลงไว้อะไรพวกเธอไม่ทุกข์โศก Jesus began to draw the comparison between the people of his day and the children that playing on the street เนี่ยองค์พระเยซูก็เริ่มเปรียบเทียบฝูงชนในยุคนี้กับเด็กเล็กๆที่เล่นอยู่กลางถนนนะเราก็เคยเล่นอยู่กลางถนนตอนเราเป็นเด็ก Now one group would say to her let's come and play the wedding okay and the other said no I don't want to be happy มีกลุ่มหนึ่งบอกว่าโอเคมาเล่นการแต่งงานกันมากินเลี้ยงกันอีกกลุ่มหนึ่งว่าโอ้เราไม่อยากวันนี้เราไม่อยากมีความสนุก okay so the other one said let's play the funeral ถ้าเธอไม่อยากสนุกมาเล่นบอกว่าเป็นงานศพ and the other one said he said no we don't want to be sad either และอีกกลุ่มหนึ่งว่าเราไม่อยากจะมีความโศกเศร้าเช่นเดียวกันโอเคThey were being contrary, not contrary, contrary. Nothing will please them. คนเหล่านี้เป็นคนขวางโลกไม่มีสิ่งใดที่จะนำความพอใจให้กับเขา Instead, they being childlike, humble themselves to themselves. The religious leader were childish and stubborn like a children pouting because they could not have their own way. แทนที่หัวหน้าศาสนาเขาจะทำตัวเหมือนเด็กที่ไร้เดียงสาโดยการถ่อมตัวเขากลับกลายเป็นคนที่มีนิสัยเหมือนเด็กหัวรื้อหัวรั้นงอนทั้งนี้เพราะไม่ได้สิ่งที่ตามที่เขาต้องการโอเค they not instead of humble they become stubborn okay that is not good no not a childlike but stubborn like a little child that cannot have their own way the same as some people today they always can find fault in everything you offer them nothing can make them happy เช่นเดียวกันกับมนุษย์ทุกวันนี้เราจะเห็นว่าหลายๆคนเนี่ยพยายามที่จะจับผิดในทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเอื้อเฟื้อให้กับเขาไม่มีสิ่งใดที่ทำให้เขามีความชื่นชมยินดี Lesson for you and for me stop pleasing men pleasing God God is much more appreciative even a cup of cold water you give it to his children okay บทเรียนอันนี้สอนให้เรารู้ว่าอย่าเอาใจมนุษย์แต่มาเอาใจพระเจ้าพระเจ้าเองจะมีความชื่นชมยินดีกับเรามากกว่าแม้กระทั่งเราเอาน้ำแก้วเล็กๆอันนี้มาให้ลูกของพระองค์เนี่ยมาดื่มพระองค์จะขอบใจเธอโอเค Matthew 11:18 to 19 Matthew บทที่11ข้อที่18 19อันนี้เราจะจบfor John came neither eat nor drinking and they said he has a demon โอเคจอห์นมาไม่ได้กินไม่ได้ดื่มเขาบอกว่าเขามีจอห์นนี่มีผีสิง John was ascetic man living a life of the hermit in the desert เนี่ยจอห์นเป็นนักบวชที่ใช้ชีวิตอย่างสันโดษเป็นนักบวชที่อยู่ในท่ามกลางของทะเลทราย he dressed with the rough garment of camel hair and เขาบอกเขาแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าที่หยาบทำด้วยขนอูฐ belt made with the leather เข็มขัดทำด้วยหนังสัตว์ he ate locusts and wild honey and lived very simple life เขาเนี่ยบอกว่ากินตัวตั๊กแตนนะอันนี้เรากินไม่ได้แล้วก็กินบอกว่าน้ำผึ้งป่าใช้ชีวิตแบบง่ายๆ and then people decide that he must have a demon to live such an isolated life so they reject him and his message คนฝูงชนตัดสินว่าจอห์นเนี่ยเป็นคนมีผีสิงThere's some people now I wouldn't say it out some people said those that believe in Jesus they got a demon มีคนพูดบอกว่าบางคนเนี่ยที่เชื่อในองค์พระเยซูเนี่ยเขามีผีสิง That is true อันนี้มีคนพูดเช่นนี้นะเราจะไม่พูดว่าใครนะคนที่ฟังเนี่ยเขารู้ว่าเขาคือใครโอเคนะso ฝูงชนตัดสินใจว่าจอห์นนี่มีผีสิงเพราะเขาใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวดังนั้นฝูงชนจึงปฏิเสธข่าวสารที่จอห์นนำมาบอกให้กับเขาword 19คำพูดคำสุดท้ายข้อที่19บอกว่าAnd the Son of Man came eating and drinking, and they said, "Behold, the gluttonous man and the drunkards,
friend of the tax collector and the sinner เขาบอกว่าบุตรของมนุษย์คือองค์พระเยซูเนี่ยมาแล้วก็กินและดื่มอาหารในท่ามกลางของมนุษย์เขาก็บอกว่าดูสิไอ้คนนี้เป็นคนตะกะไอ้คนขี้เมาเป็นเพื่อนของคนเก็บภาษีและเป็นคนบาป yet the wisdom is vindicated by her deed แต่ปัญญาของพระเจ้าได้พิสูจน์โดยถูกต้องด้วยผลของปัญญาเอง Now come Jesus, him mixing with all kinds of people, sharing their sorrow and their joy, and sharing their life with the people. องค์พระเยซูใช้ชีวิตในท่ามกลางของชุมชนร่วมทุกข์ร่วมสุขกับฝูงชนอาศัยอยู่ในท่ามกลางของฝูงชน and he went to their feasts and their social gathering and he ministered to their various need องค์พระเยซูร่วมฉลองกับงานเทศกาลไปร่วมกับชุมนุมกับสังคมและช่วยเหลือฝูงชนในสิ่งต่างๆที่เขาขาดแคลน and yet they accuse him of being a sinner and being one of them บอกว่าดังนั้นก็ตามเนี่ยคนผู้นำศาสนาของชาวยิวใส่ร้ายองค์พระเยซูว่าบอกว่าพระองค์เนี่ยเป็นคนบาปเป็นคนบาปหนาอยู่ในท่ามกลางของคนบาปคนไม่ดีโอเค and they accuse him as a drunkard and gluttonous อันนี้บอกว่าแล้วก็บอกว่าต่อว่าองค์พระเยซูเนี่ยเป็นคนขี้เมาแล้วก็ตะกะกินของกับคนบาปโอเค they call John asceticism madness and they call Jesus sociability lackness of moral and they could find the ground of criticism either way โอเคเขาคนเหล่านี้เรียกการสันโดษของจอห์นว่าเป็นคนบ้าคลั่งเขาเรียกการเข้าสังคมขององค์พระเยซูว่าเป็นคนละหลวมของคุณธรรมคนเหล่านี้สามารถที่จะหาเหตุผลวิจารณ์ไม่ว่าในกรณีใดๆทั้งสิ้นThe fact is that when the people do not want to listen to the truth, they find an excuse not to listen to it. โอเคบอกว่าที่แท้จริงแล้วนะถ้าหากมนุษย์ไม่มีความต้องการที่รับฟังกับความจริงแล้วเนี่ยเขาเนี่ยจะพยายามหาสิ่งแก้ตัวที่จะไม่รับฟัง They are not even consistent in their criticism เขาไม่การวิจารณ์ของคนเหล่านี้ไม่บอกnot even consistent ไม่คงเส้นคงวาในการหรือว่ามั่นคงในการวิจารณ์ของเขา they can criticize same person same institution from the completely opposite ground เขาจะวิจารณ์คนหนึ่งในสถาบันอันหนึ่งจากพื้นฐานที่ตรงกันข้ามที่ไม่เหมือนกันนะอันนี้เป็นคนเขาวิจารณ์ได้ทุกอย่าง if a person determined to make a no response they will remain stubbornness unresponsive no matter what invitation is made to them ถ้าว่ามนุษย์ได้ตัดสินใจบอกว่าจะไม่มีปฏิกิริยาสะท้อนกับสิ่งที่เราพูดแล้วเขาจะดำรงอยู่ในความดื้อรั้นโดยไม่มีปฏิกิริยาหรือผลสะท้อนไม่ว่าเธอจะเชื้อเชิญเขาสักร้อยสักพันครั้งก็ตาม A grown man can act like a spoiled rotten children who refuse to pray no matter what game it is เนี่ยบอกว่าคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วแสดงตัวเหมือนกับเด็กเล็กๆที่ถูกตามใจจนเน่าเปื่อยนะปฏิเสธที่จะเล่นเกมกีฬาใดๆทั้งสิ้นที่เขาเอื้อเฟื้อมาให้กับเธอ Now yet the wisdom is vindicated by her deed แต่สติปัญญาของพระเจ้าก็ได้รับการพิสูจน์ว่าถูกต้องโดยผลของมันเอง Now the ultimate verdict however is not laid on the stubbornness and perverse critic but with the event อันนี้บอกอย่างไรก็ตามการตัดสินครั้งสุดท้ายเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับความดื้อรั้นความวิปลาสการนอกลู่นอกทางของการวิจารณ์แต่ขึ้นอยู่กับเหตุการณ์หรือกรณีที่ได้เกิดขึ้น The Jew criticized John for his lonely isolation but John moved more men's heart to God as they has never moved in centuryชาวยิววิจารณ์กับจอห์นบอกว่าปลีกตัวของจอห์นมาอาศัยอยู่ตามลำพังโดดเดี่ยวแต่จอห์นได้ชักจูงจิตใจของมนุษย์เข้ามาหาพระเจ้าซึ่งชาวยิวเองไม่สามารถที่จะกระทำมาเป็นหลายศตวรรษ The Jew might criticize Jesus to mixing with the ordinary life with ordinary people ชาวยิววิจารณ์เกี่ยวกับการใช้ชีวิตธรรมดาง่ายๆขององค์พระเยซูในท่ามกลางของฝูงชนธรรมดา but in him
people find a new life แต่ในองค์พระเยซูฝูงชนได้ค้นพบถึงชีวิตอันใหม่ที่ดีงาม a new goodness และความดีที่อันใหม่ a new power to live as they ought to พลังอำนาจอันใหม่มาใช้ในชีวิตที่เขาควรจะใช้ and the new access to God และหนทางอันใหม่ที่เราสามารถเข้าไปหาพระเจ้า It would be well if we were to stop judging people and the church by our own prejudice and perversity โอเคอันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ดีกว่าถ้าหากว่าเราหยุดการวิจารณ์ผู้อื่นแล้วก็วิจารณ์คริสตจักรต่างๆด้วยความลำเอียงความวิปลาสของเรา It would be better if we were to begin to give thanks to God for the person or any church who can bring the people nearer to God even if their method is or are not the method that fit or suit you the same like you โอเคอาจจะเป็นสิ่งที่ดีถ้าหากว่าเราเริ่มต้นขอบพระคุณพระเจ้ากับบุคคลหรือว่าคริสตจักรที่สามารถชักจูงฝูงชนเข้าหาพระเจ้าถึงแม้ว่าการกระทำของเขาวิธีการกระทำไม่เหมือนการกระทำของเรา so if we can do that God would be glorified and you also will be satisfied ถ้าหากว่าเราสามารถทำเช่นนั้นแล้วองค์พระเจ้าเนี่ยก็จะได้รับเกียรติยศราศีในเวลาเดียวกันเธอเองก็อาจจะมีความชื่นชมยินดีมากขึ้นแทนที่จะมานั่งโกรธอยู่โอเค for manship and is to glorify God and enjoy Him forever อันนี้เป็นคำพูดที่เราทุกคนรู้จักบอกทั้งนี้เพราะว่าความสำคัญหรือจุดจบของมนุษย์ทุกคนคือนำเกียรติยศราศีมาให้กับพระเจ้าและมีความชื่นชมในพระองค์ตราบชั่วนิรันดร so I hope and pray that you who listen โอเคเราหวังและอธิษฐานให้กับท่านทุกคนที่รับฟัง if you don't know God I will pray that you come to know God today ถ้าเธอไม่รู้จักพระเจ้าเราอธิษฐานให้เธอมารู้จักพระเจ้าในวันนี้ as for us who know God สำหรับเราผู้ซึ่งรู้จักพระเจ้าทุกคนที่รู้จักพระเจ้า that we may know Him more and more each dayและเราควรจะอธิษฐานให้เธอรู้จักพระเจ้ามากขึ้นทุกวัน love him more and more each day by love one another as God want us to do แล้วก็รักพระองค์มากขึ้นทุกวันโดยการรักซึ่งกันและกันที่พระเจ้าต้องการให้เธอรักอันนี้คือการรักพระเจ้าคือรักซึ่งกันและกัน Thank you for listening and God bless you and have a good day ขอบคุณมากที่ฟังพระเจ้าอวยพรสวัสดี